สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ตื่นขึ้นมาย่ำมื้อเช้าหิมะขาวโอกโลกเลยพี่น้องมื้อคืนตกแห้งเติบอยู่พี่น้องหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยหนาวแล้วก็คือหอดบ้านเฮาเนาะหนาวโพดพี่น้องน้องไอ้ดาตื่นแล้วมั้งเสียงเปิดประตูแล้วพี่น้องละลายหมดหรือยังนะยังไปจับติ๊กอินทูเบอร์สกีเวตโอ้ยมันไม่ตกแล้วไม่ตกแล้วก็ตกแต่ว่ามีแม่ไม่เห็นDeep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together.We'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find our words to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside.ค่ะเด็กหน่อยมาเล่นหิมะรอบบ้านพี่น้องตื่นขึ้นมาเมื่อคืนนี่นอนรับนี่จ้ะหิมะไปดูที่สวนเรานู่นสวยไปดูผลไม้ดาไม่มีเลยมั้งนี่จับยกขึ้นเนี่ยนี่ยกขึ้นดูมีเห็นไหมนี่ยกขึ้นอีกเห็นไหมกูมีเหรอตายแล้วเย็นมากยังมีอีกก็มันกินไม่ได้อีกกินได้มันไม่กินได้มันกินไม่ได้แต่กินเย็นมากลูกมันไม่หวานใช่ไหมโอ้มันโดนหิมะแล้วมันเปรี้ยวมันเปรี้ยวเปรี้ยวแล้วก็มันไม่เป็นใหญ่มากตัวเล็กมันเป็นตัวเล็กยังไม่โตแล้วลูกเพราะว่ามันโดนหิมะแล้วมันหนาวเน่มันไอ้ดอกเน่ตะแคร่มันเป็นน้อยลูกเล็กลูกเล็กยังไม่โตแม่คิดว่าใหญ่อ๋อครับแม่คิดว่าลูกใหญ่กินได้มันไม่พี่น้องมันสวยงามค่ะอีหลีได้พี่น้องหิมะแรกของปีเนาะพี่น้องเนาะสวยงามใจ
แต่ว่าก็หนาวเย็นพุดพี่น้องลืมพี่น้องลืมเบิ่งบักพริกแม่ดาว่าสิเก็บบักพริกรอบมื้อนั้นมื้อนี้ข้าอยากแต่นํางานไหลก็เลยบ่ได้เก็บมื้อนี้หิมะลงแล้วก็ติเป็นจังได๋บ่พี่น้องแม่ดาเพิ่นลืมเก็บบักพริกไปเบิ่งบักพริกบักพริกแช่เย็นละมั้งพี่น้องไปเบิ่งน้ํากันเลยจ้าเบิ่งติล่ะพี่น้องนี่พี่น้องเบิ่งต้นบักพริกแม่ดายังเหลืออยู่แล้วก็มีนัวอยู่เด้พี่น้องพ่อได้ตําแจวอยู่แม่ดาสิเก็บเอาอยู่พี่น้องแล้วเบิ่งนี่มันบ่สุกแล้วล่ะพี่น้องมันก็สิเป็นพริกเป็นบักพริกดิบเนาะตําแจวพริกดิบก็แซ่บคือกันแหละพี่น้องฝ้าวเก็บก่อนมื้อนี้แม่ดาสิฝ้าวเก็บเอาไปไว้ได้ตําแจวบักใหญ่1พุ่นเด้พี่น้องเพิ่นน่ะหน่วยมันอ๋อหน่วยสุกก็มีอยู่พี่น้องอากาศเย็นแล้วก็เสียงเป็นแผบๆแห้งๆล่ะพี่น้องเอ้ยภูมิแพ้แม่ดาก็สิมาอีกกันว่าแต่แม่นหนาหนาวมาย่ําใดก็ย่ํานั่นแหละ3วันดี4วันไข้ล่ะพี่น้องกันหนาหนาวมาแม่ดานะพาหิมะไปส่งลูกแน่ไปหับลูกแน่ไปทํางานแน่โอ้ยสุดยอดชีวิตเวลาหนาหนาวนี่ผู้เมืองนอกพี่น้องเอ้ยนี่ผลไม้น้องๆไอ้ดาน้อยดาเก็บบ่เบิดพี่น้องเบิ่งเพิ่นว่ามันกินบ่ได้มันเปรี้ยวว่าซั่นว่ะนี่ดาสิเก็บถึงปล่อยมันไว้มันก็บ่ใหญ่ล่ะพี่น้องมันโดนน้ําแข็งเกาะคักแล้วเนาะน้อยดาเพิ่นว่ามันเปรี้ยวกินมันเลิกเพิ่นเลยบ่เก็บเอาแม่ดาก็เลยสิเก็บเอาสักน้อยนึงนี่คุณน่ะพี่น้องสวนน้อยๆเนี่ยหิมะมาก็เบิ่งสวยงามเด้พี่น้องแม่ดาชอบเบิ่งความงามของหิมะน่ะมันขาวสะอาดแต่ก็บ่ชอบความหนาวมันดอกพี่น้องมันหนาวโพดหนาวจนเหนว่าหูชาบปากซาบเด้พี่น้องเบิ่งพี่น้องต้นนั้นอีหยังก็พักแผ่วแม่ดามึงพี่น้องนะเป็นตะลุต้นศาสตร์ค่ะเพิ่นน่ะผักแผ่วแช่แข็งแล้วพี่น้องเบิ่งโอ้ยอันนี้เป็นเน่นข้าวตองแม่ดาเบิ่งพี่น้องอยู่ใต้หิมะเลยต้องขวดหาเอานี่เป็นนี่บักพริกต้นนี้หลายพี่น้องนี่กําลังสิเริ่มสีเหลืองกําลังสิสุกนี่เต็มเลยเนี่ยเนี่ยแม่ดาสิเก็บเอาเบิ่งพี่น้องแข็งเป๊กเลยเย็นพี่น้องอันแม่ดาเก็บหน่วยบักพริกนะเอาไว้ในมือนะแบบเย็นเฉียบเลยพี่น้องเผ็ดดีดีด้วยพี่น้องพริกอันเนี้ยเมืองแม่ดาสิซั่นน้ำแข็งออกให้เบิดก่อนพี่น้องแล้วแม่ดาก็สิเก็บเอาไปตำแจวเสียงน้องไอ้ดาอื่นแม่วอนๆอยู่แม่มามีพุ่นว่ามาเล่นน้ำไอ้ดาเพิ่นบ่มีมูเล่นหิมะพี่น้องอื่นแม่วอนๆอยู่Go of all your fears and pride. Stand up beside.
from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream. เบิ้งพี่น้องแม่ไอ้ด่าล่องเอาบักพริกที่เก็บอันจากต้นที่เขย่าหิมะออกแล้วนะพี่น้องแม่ด่าล่องว่างเบิ้งที่มือแม่ไอ้ด่าประมาณถึง3นาที5นาทีพี่น้องมือแบบปวดเย็นจนปวดเลยพี่น้องโอ้ยแต่รู้ต้นศาสตร์บักพริกเนาะนี่พี่น้องมันตกไม่เยอะหิมะยังไม่เยอะลูกเล่นไม่ได้หรอกไปแม่ดูไปดูที่นี่ไหนดูเออที่นี่เลยใส่ได้ไหมครับเราใส่ได้กว้างใส่ต้นไม้ปุ๊บให้มันโฟดาวเออนั่นเย็นมือเย็นไหมเย็นไหมครับไม่เย็นเลยครับเฮ้ยไม่จริงอ่ะเอาใส่หน้าดูสิเย็นหรือเปล่าครับอุ้ยไหนดูสบายสิใช่ไม่สบายเลยสิถ้าเอาใส่หน้าตัวเองยอโอเคไหมโอเคครับไหนได้ลูกใหญ่หรือเปล่าครับ